มู่บ้านแม่ระเมิงโกครับอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเดินทาง 12 ชั่วโมงครับที่นี่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปาแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยถ้าเกิดใช้ชีวิตแบบไม่ได้เติมอะไรเข้ามาในชีวิตอาหารการกินอยู่รอบในไร่หมุนเวียนเนี่ยก็จะมีพืชพันธุ์นานาชนิดนะครับที่เราปลูกกันซึ่งมันจะมีเยอะมากครับคือแทบจะไม่ต้องซื้อของจากข้างนอกเลยครับที่บ้านของรถตู้เนี่ยเขากินอะไรยังไงกันผมพาไปเคาะบ้านเปิดครัวได้เลยว่า แต่ละบ้านเขากินอาหารอย่างไรเสร็จผมแล้วล่ะผมรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชาวกะเหรี่ยงเยอะแยะมากมายครับเพราะผมชอบรับประทานน้ำพริกกะเหรี่ยงครับสวัสดีครับมีเลิกยินมีเลิกประเสริฐพนาไพโรธยินมีเลิกแวเลยรถตู้ยินให้เลิกจะวากตายสวัสดีครับผมชื่อนายประเสริฐพนาไพโรธชื่อเล่นรถตู้ครับมาจากจังหวัดตากครับครับแล้วภาษาเมื่อกี้นี่เป็นของชนเผ่าอะไรครับเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงครับหรือว่าคนทั่วไปเรียกว่าปากากะยอครับนะฮะพอเห็นชื่อคือรถตู้นึกว่าทำกิจการเกี่ยวกับขนส่งไม่ใช่ใช่ไหมฮะไม่ใช่ครับตอนที่ผมเด็กๆใช่ไหมครับชื่อผมเนี่ยจะชื่อว่าติ๊ตู้ที่แม่ผมตั้งให้ครับแต่ว่าพอครูตชดเนี่ยครับขึ้นมาบนดอยแล้วก็เขาเห็นแม่ผมเรียกว่าติ๊ตู้เนี่ยเขาก็เปลี่ยนชื่อให้ใหม่ครับเป็นว่ารถตู้ครับพอแม่ผมได้ยินแล้วก็แม่ก็ชอบเพราะว่ารถตู้เนี่ยมันไม่สามารถขึ้นไปบนดอยได้แต่ถ้ารถตู้มันอยู่พื้นที่ที่บนดอยเนี่ยแสดงว่าเจ๋งมากครับโอ้ความหมายลึกซึ้งนะเนี่ยจึงนึกว่าทำกิจการรถตู้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่นะความหมายดีมากความหมายดีมากขอบคุณครับวันนี้มาใครบ้างครับใครมาให้กำลังใจบ้างครับวันนี้มากับพี่สาวครับครับปัจจุบันรถตู้ทำอาชีพอะไรครับปัจจุบันเป็นพนักงานนะครับเจ้าหน้าที่ภาคสนามของเครือข่ายกะเหรี่ยงครับผมดูแลคนกะเหรี่ยงประมาณ17 จังหวัดในประเทศไทยครับทำไมถึงเลือกทำอาชีพนี้ฮะคือชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเนี่ยมันขาดโอกาสหลายๆอย่างมากนะครับในไม่ว่าจะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆนะครับพอผมโตขึ้นเนี่ยผมก็มาทำงานในเครือข่ายกะเหรี่ยงครับเพื่อนที่ผมเนี่ยจะเป็นตัวกลางนะครับในการเชื่อมต่อกับคนในพื้นที่ครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่คือไม่ได้ออกมาสู่สังคมที่มันอยู่ในเมืองใช่ไหมครับเวลาเขามีปัญหาอะไรผมก็จะเข้าไปประสานงานให้เขาไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการใช้ป่าในการอยู่ร่วมกับป่าแบบนี้ครับการทำไร่หมุนเวียนอะไรแบบนี้ครับให้เข้าใจกันมากขึ้นครับแล้วมีอาชีพเสริมอีกไหมครับอาชีพเสริมของผมคือการวาดรูปครับเป็นการทำงานศิลปะครับที่ผมชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับชอบวาดรูปใช่ครับแล้วผลงานที่เคยวาดมีไงบ้างครับศิลปะส่วนใหญ่นะครับที่ผมทำก็จะมีหลายแขนงนะครับก็มีทั้งจิตรกรรมนะครับอันนี้ก็จะเป็นจิตรกรรมในเรื่องของกระดองอิ่งครับกระวาดเส้นครับผมอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำครับเสริมเหรอฮะนี่อันนี้เสริมใช่ว่าอาชีพเสริมครับอันนี้คือเป็นแม่กับหลานของผมครับที่ผมว่าอ๋อหลานเหรออันนี้คือเรียนหรือว่าหัดวาดเองครับอันนี้ผมเรียนจบมาโดยเฉพาะครับแสดงว่าต้องเริ่มชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ครับคือพ่อของผมเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงวัวใช่ไหมครับผมก็จะไปเฝ้าวัวกับพ่อนะครับผมก็เห็นพ่อนะครับใช้กิ่งไม้เนี่ยที่เราหัดนะครับในการวาดบนพื้นทรายพื้นดินนะครับวาดรูปวัวแบบนี้ครับแล้วก็ชอบแล้วก็วาดตามพ่อแบบนี้ครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กครับเวลาเราวาดเรารู้สึกว่าเราไม่เบื่อครับเรารู้สึกว่ามันผ่อนคลายแล้วก็ระหว่างที่เราเฝ้าวัวแบบนี้เราผ่อนคลายมากตอนเด็กๆเราอยู่บนดอยใช่ไหมครับและการที่เราชอบวาดรูปอย่างเงี้ยมันมีอุปสรรคไหมเพราะว่าเราก็ต้องแบบหัดวาดเองทำเองลุยเองมันจะไม่ได้เหมือนที่เด็กๆที่แบบมีวิชาเรียนวาดรูปไม่มีใช่ไหมครับไม่มีครับคือเวลาผมเรียนประถมนะครับป .1 ถึงป .3 เนี่ยที่บ้านผมเนี่ยไม่มีใครครูคนไหนสอนศิลปะเลยครับคือผมจะได้เรียนแค่2วิชาเองภาษาไทยแล้วก็คณิตศาสตร์ครับแค่2วิชานี้ครับแล้ววิชาศิลปะคือมันยากมากเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ในการวาดครับแล้วก็เอากระดาษที่เป็นสมุดเขียนหนังสือใช่ไหมครับคือผมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบเขียนหนังสือให้เสร็จก่อนเพื่อที่จะเอาเวลาว่างเนี่ยไปวาดขอบนี่ครับใช่ครับชอบมากเลยครับครับแล้วอย่างนี้โอกาสในการที่เราจะไปศึกษาต่อทางด้านศิลปะนี่ไปได้ถึงขนาดไหนฮะคือคนในหมู่บ้านเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยว่าคือเรียนศิลปะแล้วจะทำอะไรได้บ้างแต่ผมก็คือความชอบไงครับตั้งแต่เด็กก็คิดว่าอยากจะเรียนต่อเพราะว่าโอกาสแรกที่ผมจะพัฒนาตัวเองคือผมต้องทำในสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งที่ผมกล้าที่จะมาเรียนเพราะว่า
ที่บ้านผมนะคือเวลากินข้าวกับอะไรมันก็กินกับแค่เกลือแล้วก็ใช้น้ำมันผสมแล้วก็บิดใส่ข้าวใช่ไหมครับครับแต่พอเราเห็นครูในโรงเรียนอ่ะเขากินโอ้กินดีมากเลยอร่อยมากเลยแบบเมนูแบบอร่อยมากเลย คือผมก็คิดว่าจะทำยังไงให้เรามีอาหารแบบกินอร่อยแล้วก็เอามาแบ่งให้กับคนในครอบครัวหรือว่าพ่อแม่แบบนี้ครับก็เลยคิดว่าต้องเรียนให้ได้คืออย่างแรกคือต้องเป็นครูให้ได้ครับแล้วถ้าจะเป็นครูให้ได้คือต้องคู่กับสิ่งที่เราชอบก็คือครูศิลปะครับก็เลยตัดสินใจลงมาเรียนข้างล่างแล้วค่าใช้จ่ายล่ะครับแล้วหาเงินยังไงในการเรียนเขาต้องเสียค่าเทอมไหมหรือค่าใช้จ่ายในการกินอะไรอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ก็มาจากการวาดรูปเสริมนะฮะรายได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกู้กยศในการเรียนครับใช่ครับผมกู้ตั้งแต่อยู่ม .4 ครับเพราะว่าผมยังไงผมคิดว่าผมต้องเรียนให้ได้ครับชีวิตดูแบบต้องสู้มากๆสู้มากครับอะไรคือแรงบันดาลใจให้คุณมีแบบตื่นเช้ามาเอาวะไปต่อเรื่อยๆคำหนึ่งที่พ่อผมพูดกับผมเสมอคือพ่อไม่มีโอกาสเหมือลูกนะบอกว่าต่อให้พ่ออยากจะเรียนหรือสูงแค่ไหนพ่อก็ไม่มีโอกาสเพราะว่าภาษาอะไรชาติพันธุ์อะไรต่างๆนี่ครับมันสื่อสารกันยากมากแรกๆผมถามว่าผมลงมาในเมืองเนี่ยผมปรับตัวนานมากนะครับเพราะว่าภาษาผมก็ไม่ได้พูดไทยก็ไม่ชัดอะไรแบบนี้ครับเพื่อนผมก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปหาคนอื่นยังไงใช่ครับตอนแรกไปคือเพื่อนผมไม่มีเลยคือเหมือนแต่ว่าชาวเขาที่ลงมาจากบนดอยแล้วก็คือยังไม่รู้อะไรว่าผมต้องพึ่งพาอะไรบ้างแต่ผมก็ค่อยๆเข้าหาอาจารย์เวลามีปัญหาอะไรอาจารย์ก็จะปรึกษาศิลปะที่คุณชอบศิลปะที่คุณใฝ่ฝันเนี่ยมันให้อะไรกับตัวคุณครับจริงๆนี่ศิลปะนี้สอนให้ผมรู้จักชีวิตนะครับสอนให้ผมรู้จักการใช้ชีวิตคือเวลาเหมือนกับว่าเวลาเราทำงานศิลปะเนี่ยมันต้องมีสติอยู่กับตัวตลอดเวลาคือผมรู้สึกว่าอันนี้คือจุดมุ่งหมายของผมที่เวลาผมทำงานแล้วผมมีสติแล้วก็ผมก็ชอบผมรักแล้วก็ผมลงไหลในงานศิลปะมากเลยครับแล้วตอนนี้เรียนจบแล้วใช่ไหมครับเรียนจบคณะอะไรครับจบแล้วครับด้านผมจบคณะครุศาสตร์ครับสาขาศิลปศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับโอ้โหครับโอ้โหนะฮะดีมากเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาโชว์ความสามารถขับรถตู้วิบากกันใช่ไหมไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่นะไม่ใช่น่าจะเกี่ยวกับศิลปะนี่แหละใช่ครับเอาความฝันที่รถตู้อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรครับก็จะเป็นทุนของอุปกรณ์ทางศิลปะนะครับที่จะไปสอนนะครับเด็กที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ขาดโอกาสด้านการศึกษาด้านศิลปะครับไม่ขอให้ตัวเองด้วยไม่เป็นไรครับคือผมรู้สึกว่าทุกวันนี้ผมได้เยอะแล้วครับใช่ครับพวกเราเป็นกำลังใจให้นะครับพร้อมไหมครับพร้อมครับเชิญครับขอบคุณครับรถตู้สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆที่มารายการนะครับท่านผู้การครับที่เขาบอกว่าถ้าบ้านเขารถตู้ขึ้นได้เนี่ยถือว่าเจ๋งมากเนี่ยเรื่องนี้มีคำอธิบายขยายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทีมงานจะตามรถตู้กลับไปเยี่ยมบ้านแล้วเราพบว่าแค่รถตู้ไปไม่ถึงบ้านเขาครับรถตู้ครับยืนข้างพี่โตครับครับผมเขาถึงชื่อรถตู้ชอบจังเลยความหมายลึกซึ้งมากคุณแม่บอกถ้ารถตู้มาวิ่งวันนี้ได้ก็เจ๋งเจ๋งว่าท่านผู้การครับทีมงานจะพาพวกเราไปเยี่ยมบ้านของรถตู้ครับทีมงานครับเชิญครับเริ่มต้นนะครับ6 นาฬิกาครับ6 โมงเช้าเริ่มต้นด้วยรถบัสนะครับจากเชียงใหม่ไปที่ไหนครับอันนี้ลงที่ตากครับลงที่ตากนะครับที่ตัวเมืองครับประมาณกี่ชั่วโมงครับรถตู้ประมาณ4 ชั่วโมงครับ4 ชั่วโมงนะครับ10 นาฬิกาครับถึงสถานีขนส่งที่จังหวัดตากครับไปต่อรถตู้ครับรถตู้นี่จะไปไหนครับอันนี้จะลงที่แม่สอดครับไปที่อำเภอแม่สอดครับขึ้นรถตอน 10 นาฬิกานะครับนี่คือ3 ชั่วโมงนะครับรวมเป็น7 ชั่วโมงแล้วครับแล้วไปต่อ2 แถวครับ2 แถวไปไหนครับลงที่บ้านแม่สลิดครับไปที่อีกบ้านหนึ่งใช่ครับฝนตกด้วยครับวันนี้กว่าจะถึงบ้านโอ้สวยมากบอกสวยมากครับถึง 16 นาฬิกานะครับต
อนนี้เดินทางไป 10 ชั่วโมงแล้วนะครับ เจลุย จากตรงนี้ต้องต่อ4 วิวครับ เนี่ยครับทางครับ แม่ถึงบอกว่าถ้ารถตู้มาได้ต้องเจ๋งมาก เจ๋ง ๆ นะ ไหมครับ ดูทางนี่ครับ โอ้โห ฝนตกด้วย โอ้โหรถตู้เหนื่อยเลยครับ คือกำลังของรถต้องแรงมากครับ โอ้โห วิวทิวทัศน์งดงามมากครับ เอาละครับ ถึงที่หมายแล้วครับ ถึงแล้ว และที่นี่คือหมู่บ้านแม่ระเมิงโกครับ เดินทาง 12 ชั่วโมงครับ เวลาจะไปบ้านทีหนึ่งนี่ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ จากเชียงใหม่ไปบ้าน คือถ้าตีรวมๆก็ถ้ารวมกับค่ากินก็1,000 กว่าครับ คือค่าใช้จ่ายมีประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ปีหนึ่งกลับบ้านบ่อยไหมจากเชียงใหม่ ปีหนึ่งนี่คือผมกลับแค่ครั้ง2 ครั้งเองครับ เพราะว่ามันเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็ระยะเวลาในการเดินทางครับ เพราะว่ามันเดินทางนี่ค่อนข้างที่จะลำบากมากนะครับ กว่าที่จะถึงบ้านบางครั้งก็มืด อันนี้คือเรามีรถอยู่แล้วครับ คือทุกอย่างเราเตรียมพร้อม ใช่ แต่ถ้าไปเองจะใช้เวลามากกว่า ถ้า นี้ ไปเองนี่คือถ้ารอรถ ถ้าไปเองปกติอะใช้เวลาขนาดไหนอะ บางครั้งผมก็กลับไปถึงทุ่ม2 ทุ่มอะคือมันมืดแล้วครับแบบนี้ครับ ก็คือมากกว่า 12 ชั่วโมงนะครั ใช่ครับ ไม่ง่าย ไม่ง่ายเลย แล้วก็ ครับ มีค่าใช้จ่ายสูงมาก แสดงว่าต้องอยู่ด้วยความคิดถึงเลยนะ ใช่ครับ การกลับไปครั้งเนี้ยครับ ก็ช่วยคลายความคิดถึง แล้วก็จะพาไปทัวร์หมู่บ้านของเรา ให้ท่านผู้ชมและท่านกรรมการได้เห็นว่าหมู่บ้านเรามีความงดงาม แล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้าง ครับ ลองดู ได้ นะครับ แล้วเดี๋ยวให้รถตู้อธิบายเพิ่มเติมครับ นี่เช้าวันรุ่งขึ้นครับ หมู่บ้านแม่ระเมิงโกครับอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปา ใช่ครับ เพราะว่าคือตรงนี้ธรรมชาติสุดๆนะครับ แล้วก็อยู่ค่อนข้างห่างไกลครับ มีกี่หลังคาเรือนพอรู้ไหม 100 กว่าครับ 100 กว่านะครับ ทั้งหมดเป็นปากกาขยอไหมครับ ใช่ครับ เป็นปากากยอมหมดเลยครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการตำข้าวบนดอยนะครับ การตำข้าว6 คนกะเหรี่ยงนะครับข้าวเปลือกจะได้จากการทำไร่หมุนเวียน และก็การทำนาครับ เราชอบถ่ายภาพเนาะ ใช่ครับการหาฟืนนะครับ หาได้หลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวก็คือช่วงฤดูหนาวครับ โดยชาวบ้านนะครับจะไม่ใช้แก๊สแต่จะใช้ฟืนในการทำอาหารครับ ที่บ้านคือใช้ฟืนในการหุงหาอาหารนะครับ ใช่ครับ นี่คือต้นมะม่วงที่เก่าแก่ที่สุดในหมู่บ้านครับ หรือคนกะเหรี่ยงเรียกว่าตะขอบิซ่านะครับ อายุประมาณ100 กว่าปีแล้วครับผม อาชีพหลักของคนในหมู่บ้านนะครับ ก็คือการทำไร่หมุนเวียนนะครับ แล้วก็การทำนาครับ โดยชาวบ้านนะครับจะปลูกข้าวกินเองนะครับ ให้พอดีกับปีต่อปีครับผม นี่เป็นภาพวิถีชีวิตของชาวบ้านเรานะครับ ใช่ อันนี้นะครับก็จะเป็นทำนาหมู่บ้านนะครับผมซึ่งชาวบ้านนะครับจะใช้เป็นที่ทำการเกษตรนะครับผมซึ่งในทำนาหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะมีผักกาดนะครับหรือว่าผักกูดนะครับนี่ครับผักกูดครับผม นี่คือเก็บกินได้เลยนะ เก็บกินได้เลย ธรรม ครับ ชาติครับ คนนี้ใครครับ อันนี้ก็เป็นหลานชายครับ อ่า หลานชายคนโตครับเนี้ยดิแต่ไม่ว่าป้าจอปัดทอ เนี่ยครับเป็นสภาพหมู่บ้านของรถตู้อยู่ในธรรมชาติจริง ๆ เลย ใช่ครับ รถตู้ครับพี่ซุปพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ถ้าเกิดใช้ชีวิตแบบไม่ได้เติมอะไรเข้ามาในชีวิต อาหารการกินอยู่รอบ ใช่ครับ ๆค่าใช้จ่ายหนักสุดเป็นค่าอะไรครับ น่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลนะแต่ส่วนใหญ่ก็บนดอยก็ใช้สมุนไพรในการรักษาอยู่แล้วครับ อืม ในไร่หมุนเวียนเนี่ยก็จะมีพืชพันธุ์นานาชนิดนั่นแหละครับที่เราปลูกกัน ซึ่งมันจะมีเยอะมากครับคือแทบจะไม่ต้องซื้อของจากข้างนอกเลยครับ ประเมินได้ไหมครับว่าเดือนหนึ่งบ้านเรามีรายได้ครัวเรือนเท่าไหร่อะ
โอ้โหไม่เกิน 500นะผมว่าไม่ถึง อ๋อรายได้ไม่เกิน 500 ใช่ครับไม่ถึง 500 โอ้ดังนั้นต้องห้ามเป็นอะไรป่วยเยอะเลย ใช่ เพราะถ้าป่วยเยอะปุ๊บหรือว่าเกิดมีความต้องการอยากได้อะไรเนี่ย ใช่ จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ารายได้เราก็จะไม่มีมาก ไม่มีครับ แล้วอย่างกล้องเนี่ยเก็บสตังค์ซื้อ ใช่ครับผมเก็บคือจับกันว่ารูปแล้วก็ใช่ครับ เก็บนานไหมกว่าจะได้กล้องตัวนี้ โอ้โหผมว่าค่อยๆจะเก็บ ผมก็จะแบ่งเงินในการใช้ค่อยเอาไว้ซื้อสิ่งที่เราชอบบางอย่างนะครับ อย่างกล้องเนี่ยผมก็เก็บเงินใช้เหมือนกัน คือแต่ละวันเนี่ยแทบจะไม่ได้ซื้ออะไรกิน เพราะว่า ล เป้าหมายคือ ใช่ อยากได้กล้องตัวนี้ครับ ใช่ครับ เขาเคยถ่ายภาพเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วครับด้วยกล้องตัวนี้ครับแล้วเขาก็เก็บกล้องตัวนี้ไว้กลับบ้านไปครั้งเนี้ยครับเรามีภารกิจท้าทายเขาว่าให้ถ่ายภาพ before after กลับมาในมุมมองที่ใกล้เคียงกันที่สุดครับท่านผู้การครับและนี่คือสิ่งที่เราท้าทายรถตู้ครับทีมงานครับพี่ซุปขอโจทย์ที่เราท้าทายครับ ที่เราเห็นรถตู้พยายามจะถ่ายอะไรบางอย่างนี่ครับภาพต้นแบบครับเมื่อปีพศ 2562 ครับ ใช่ครับ ที่สังเกตว่าหลานพยายามจะสะบัดน้ำนะฮะนั่นคือภาพต้นแบบเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ใช่ครับ และเมื่อย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ ภาพที่ได้คือภาพนี้ครับ หลานโตแล้วครับ เอ้ย หลานโตแล้ว มีกล้ามเนื้อ สังเกตว่าอารมณ์ภาพใกล้เคียงกันวิวทิวทัศน์ใกล้เคียงกันนะครับต้นไม้เติบโตแตกต่างกันครับแต่ว่าเป็นมุมเดิมครับนี่คือภาพแรกครับ เราท้าต่อในภาพที่ 2 ครับ ภาพต้นแบบปี 62 ครับ ตอนนั้นหลานอายุสักกี่ขวบอะ หลานตอนนั้นคืออยู่ประมาณป .6 นะครับ ป .6 ก็ประมาณ 11-12 ใช่ครับ นะครับผ่านไป 4 ปีครับ ตอนนี้ประมาณ 16 แล้วครับ จากเด็ก 12 เป็น 16 ครับ ภาพจะเป็นยังไงครับ ภาพปัจจุบันครับ นี่ครับ โตแล้ว อารมณ์ภาพอารมณ์เดิม แต่ว่าบุคคลในภาพเติบโตขึ้นครับ ใช่ครับ นี่คือผลงานการถ่ายภาพของรถตู้ครับ โจทย์เล็กๆครับ เรื่องราวต่อไปครับ ทีมงานถามรถตู้ว่าที่บ้านของรถตู้เนี่ยเขากินอะไรยังไงกัน รถตู้ก็บอกว่าพี่ผมพาไปเคาะบ้านเปิดครัวได้เลยว่า แต่ละบ้านเขากินอาหารอย่างไร กล้องนี้ไม่ห่างไกลเลยเนาะ ใช่ครับ อาวุธคู่ใจเราเลย นโมเลยดาอเมริกาแล้วกว่าที่เนาะโอเค รู้จักกันหมดทุกบ้านนะ รู้จักกันหมดทุก เป็น บ้าน ญาติกัน ไปขอดูอาหารครับเขากินอะไรครับ อันนี้ก็จะเป็นแกงผักกาดดอยนะครับ เป็นผักที่ไม่มีสารพิษปนเปื้อนนะครับ เพราะว่ามันปลูกแบบธรรมชาติมากนะครับ คือออร์แกนิกมากเลยนะครับผม อันนี้คือปลานะครับผม ปลาที่เขาไปหาบนดอยนะครับผม มันเป็นแบบกันย่างที่แบบใช้เป็นไฟที่มาจากฟืนนะครับที่มันไม่ได้ใช้แก๊สนะครับ อันนี้ก็จะมีน้ำพริกนะครับ นี่คือพริกกะเหรี่ยง ใช่ครับพริกกะเหรี่ยงครับ เผ็ดไหมเผ็ดไหม เผ็ดครับเผ็ดครับ เผ็ดตากระปอครับ ตัก ห ก รื ระ อ ป๋ ว่า อง คนไทยเขาเรียกว่าข้าวเบอร์ครับ อ๋อข้าวเบอร์ ใช่ เคยมีเด็กมา ครับ ทำที่ซุปเปอร์เทน แค่หลังแรกนะครับ ก็น่ากินแล้วนะครับ เราจะไปดูหลังที่ 2 ว่ามันมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเราก็ต้องขอบคุณพี่ก่อนนะครับผมตับหรือตับหรือขอบคุณครับตับหรือ พี่เขาเขินได้หน่อยนะ ใช่เกิด ไม่เคย ไปบ้าน ไม่เคยโด ต่อไป น ครับ ถ่าย ไม่เคยโดนถ่ายเดี๋ยวเราจะมาดูบ้านหลังนี้กันต่อนะครับ ว่าเขามีอะไรกินกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวโมแคนหมาต่ออีก ส่วนใหญ่เป็นแบบว่าถ่านนะ อันนี้ก็จะเป็นตะซูโคทีนะครับผมก็คือว่าเป็นการสับผัดต่างๆด้วยที่คล้ายๆ แบบเป็นลาบเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เขาจะมีน้ำมีอะไรเข้ามานะครับก็จะมีทั้งสมุนไพรมีทั้งอะไรเข้าไปคือสมุนไพรบนดอยอย่างนี้ครับต่อไปเลยนะครับเมนูต่อไปเลยแล้วกันว่าไม่มีแดดแล้วกันเตี้ยได้หรออี Ôi, tiêu nhắc vui. ยาโพ โอ้ อะไรอะ มันมีกลิ่นขมิ้นนะครับขมิ้นบนดอยนะครับแล้วก็คือมันก็เลยให้ความเป็นสีเหลือง อันนี้คือปลาที่เอามาจากในทานน้ำแม่น้ำในหมู่บ้านนี่แหละครับผมอันนี้ก็คือเป็นยอดมันสับปะหลังนะครับที่เขาปลูกได้คนกะเหรี่ยงเนี่ยครับเวลากินข้าวเนี่ยมันจะใส่พริกเยอะใช่ไหมครับมันจะมีความเผ็ดอันนี้ก็เลยแค่ต้มผัดเปล่าๆเพราะมันจะมีความจืดก็คือให้มันละลายความเผ็ดให้น้อยลงนิดหนึ่งครับผมนี่ครับผัดสดแม่เลยครับนี่โอเคเลยครับ ผมถามหน่อยได้ไหมฮะ หน่อยเช่น เพ ครั ราะ บ เท่าที่เห็นเนี่ยจะส่วนใหญ่จะรับประทานผักแล้วก็ปลา ไม่ทานเนื้อสัตว์กันเหรอครับ โทษ มี ที ครับมีครับตามช่วงฤดูกาลครับ เหรอฮะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนก็ปลาจะเยอะหน่อยครับ อ๋อ ดูจาก
เมนูอาหารเนี่ยแทบไม่มีต้นทุนเลย ใช่ครับ ทุกอย่างอยู่รอบตัวหมดเลย ใช่ครับ แล้วผักเขาเขียวมาก โอ้ น่ากินมาก พูดอย่างนี้ได้ไหมว่า ถ้าแบบเนี้ยค่าเฉลี่ยสุขภาพของชาวบ้านก็น่าจะสุขภาพดี โอ้ดีแม่เลยครับ คืออายุเยอะแล้วแต่ก็ยังขึ้นดอยได้ปกติเลย แบกฟืนแบกอะไร คือในหมู่บ้านบางคนก็อายุ100 กว่าปีแล้วอันเนี้ย โอ้ ใช่ครับ เป็นวิถีชีวิตที่น่าสนใจนะ นี่คืออยู่กับธรรมชาตินะครับ เลยแข็งแรง ใช่ แข็งแรงแล้วก็ใช้ แข็งแรงมากเลยครับ ชีวิตแบบในธรรมชาติเลยครับ ใช่ครับ ความสนุกยังไม่จบครับ รับชมต่อคลิป 2 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ